คือสังคมไทยมันจะมีความอยู่ยากประมาณนึงคือมันอยู่ยากในเรื่องความ judgmental ในทุกเรื่องเนาะไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งงานเพศเดียวกันจริงๆมันมีหลายเรื่องมากเลยนี่มันเป็นประเทศแห่งความไม่ยุติธรรมอะเราไม่รู้เราจะเริ่มเรื่องไหนก่อนดีผมวูดดี้นะครับโอ๊ตครับและเราเป็นแฟนกันพิธีนั้นก็ถือว่าเป็นพิธีแต่งงานที่จัดขึ้นมากันเองแบบปิดแล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จะโดนว่าเลยดีกว่านะใช้คำเสียหาย เราอยากมีงานนี้เพราะว่าเราจะได้แสดงคอมมิตเมนต์ต่อกันและกันตอนนั้นเรายังไม่ได้เปิดเผยกับที่บ้านด้วยซ้ำถ้าเกิดมีกฎหมายใหม่ก็เป็นโอกาสที่ดีอยากจะแต่งงานอีกรอบเพราะว่าอยากจะให้ครอบครัวเข้ามาร่วมตรงนี้ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นี่เรายังไม่เท่ากับคนอื่นทุกคนบอกว่าเรามีนู่นมีนี่มีนั่นมันไม่สำคัญเท่ากับสิทธิในการเป็นมนุษย์สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือความเท่าเทียมกันของคนไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามเราชื่อเดียวเรานิยามตัวเองว่าเป็นเคลียร์เราไม่ค่อยฟิตอินกับคำว่า LGBT เพราะว่าเรื่องเพศมันเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตวันนี้เราก็อาจจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าปีหน้าเราก็ไม่รู้เราก็เลยบอกเราเป็นเคลียร์เราสบายใจกับคำนี้มากกว่าความเท่าเทียมทางเพศจะเกิดขึ้นในสังคมไทยไหมยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งสำคัญที่ต้องเกิดขึ้นก่อนก็คือประชาธิปไตยคนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่ก็จะเอาแบบประชาธิปไตยแล้วไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลยพูดมาได้แบบมันก็ต้องประชาธิปไตยเดี๋ยวว่าไม่งั้นเรื่องอื่นก็ไม่มาแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าคนรุ่นใหม่คืออายุนะแล้วว่าคนรุ่นใหม่มันอยู่ที่ใจว่ะคนก็อยากมีชีวิตใหม่ที่มันแบบไม่ใช่ตอนนี้แล้วประชาธิปไตยมันเป็นความเป็นไปได้เดียวที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้คิรินค่ะเป็น co-founder ของที่ The Closet Lyric Book Club เป็นหญิงรักหญิงสังคมไทยดีเลย์ทุกคนถูกโซ่ที่มองไม่เห็นล่ามไว้ความเป็นบนลงล่างทั้งที่มีการยื่นกฎหมายด้วยทนายที่เก่งกาจมากนะหรือว่าแต่เรื่องความเป็นเพศนี้เลยอย่าเพิ่งสิ้นหวังคนยุคใหม่จะขึ้นมาเราทำแพลตฟอร์มเตรียมไว้พอเขาขึ้นมาใช้ชีวิตได้เลยเหมือนคิรินเนี่ยเรามีปัญญาที่จะทำร้านนี้เท่านี้เพื่อของเรา The Closet เป็นที่ของผู้หญิงที่อยากมีเพื่อนคุยเป็นผู้หญิงอยากให้มันเป็นเซฟโซนคุณเข้ามาแล้วคุณจะเป็นอะไรก็เป็นไม่ต้องมีโซ่คุณมาแต่ตัวแล้วก็เอาความสุขกลับไปแค่นั้นเองครับชื่อแม็กนะครับเพศกำเนิดก็คือเพศชายนะครับก็คือเริ่มใส่เสื้อผ้าที่เป็นผู้หญิงตั้งแต่ตอนม.ปลายแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมาะกับเราดีในมุมผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้อง express ตามแบบ gender identity ที่ผมเป็นเวลามีคนมาถามว่าแมนหรือเปล่าหรือว่าเจอสายตาที่ไม่ค่อยโอเคอาจจะมีหงุดหงิดบ้างที่แบบทำไมมึงขี้เสือกจังวะเราจะแต่งตัวอะไรก็เรื่องของเราตั้งแต่เรียนมาเคยถูกปลูกฝังคนที่เจ๋งจะมีความเป็นแบบ masculine จะมีความเป็นผู้ชายมันถึงจะแบบว่าได้อยู่ในจุดท็อปใครไม่แมนมันจะโดนแกล้งมันก็ท็อกซิกกันทั้งสังคมถ้าความคิดเขาเป็นไปอย่างนั้นนะMy name is Hayden. Some days it's male, some days it's female, just depending on how I feel. And I'm from Cape Town, South Africa. I've been living here for about 5 years now. The time when I first moved, it was watching my friends, white people, get favorited and have great conversations with other people, and then I'm just like sitting there, like not getting anything. I feel like Thailand is maybe slight colorism. It's not okay. That's the shame. Watching the people in the US with the Black Lives Matter movement, things are finally happening, and it's great to witness the change. โก้ครับผู้ชายสเปรดครับเราจะโดนแซวบ่อยมากประโยคแบบเชี่ยมึงผอมจังวะกินข้าวบ้างไหมเนี่ยขามันตะเกียบผอมเงี้ยเล่นอะไรมาไม่ไหวรำคาญเราก็เลยบอกว่าก็ต้องคิดให้มากกว่านี้ก่อนจะคุยกับใครจริงแล้วสิ่งที่พูดออกไปเนี่ยมันจำเป็นต้องพูดไหมถ้ามันไม่จำเป็นก็คุยดีๆก็ได้ทักทายแทนที่จะเป็นแบบกินข้าวบ้างหรือเปล่าแค่เปลี่ยนเป็นกินข้าวมาหรือยังมันยังดูแบบเป็นห่วงเป็นใยเคารพกันมากกว่าเจครับเป็นเกย์ครับคนที่เป็นเกย์กล้ามใหญ่สังคม expect ว่าต้องเป็นลุคในขณะที่ตัวเองคือเป็นลับทำไมเจมีกล้ามใหญ่และเจเป็น cover เกาหลีไม่ได้หรอเจเบื่อความสองมาตรฐานความกลับกรอกทางศีลธรรมของคนในสังคมไทยมากๆทุกคนต่างขึ้น #Black Lives Matter หรือแม้ก็ Save LGBT Life แต่พอเรื่องการเล่นรอสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงในกรณีที่ผ่านมาหลายคนกลับนิ่งเฉยทางที่ดีควรจะถามตัวเองก่อนดีกว่าไหมว่าตัวเองเห็นมนุษย์เท่ากันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอยู่แค่2มาตรฐานภายในจิตใจที่ความจริงแล้วตัวเองไม่ได้เห็นมนุษย์เท่ากันเลย
แบ่งเล็กค่ะเรานิยามตัวเองว่าเป็น non binary ประเทศไทยมันอยู่กับคำว่าประเทศที่กำลังพัฒนามาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าประเทศเหี้ยอะไรวะมึงอยู่กับคำนี้มาได้เป็น10-20 ปีอย่างเช่นเรื่องยูนิฟอร์มมันเธอจะรู้สึกว่าเหี้ยกดกูทำไมวะแค่นี้เองแบบเราไม่อยากใช้คำว่าสวยน่ารักหรือหล่อหรือเท่หรืออะไรเงี้ยเราอยากใช้คำว่าดูดีเรามองว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆมันก็มีหลายเรื่องให้พูดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการพูดออกไปแล้วมันจะทำให้เราโดนว่าหรือเปล่าลองถามความคิดเห็นเด็กรุ่นใหม่ไหมเรามองว่าเราไม่ได้ชังชาติค่ะเราเป็นช่างความคิดพวกคุณที่เห็นแก่ตัวทำไมยูไม่เปิดใจการมองว่าก่อนฉันตายฉันเห็นประเทศของฉันพัฒนาแล้วชื่อปักเกอร์นิยามตัวเองว่าเป็น asexual ครับคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเราแปลกตลอดเราเกิดมาแบบควรจะเป็นเด็กผู้หญิงแต่เราไม่มีแรงดึงดูดทางเพศกับบุคคลอื่นเราสามารถรักคนอื่นได้โดยที่ไม่ได้อยากมีอะไรกับเขาก็ได้สังคมตอนนี้มันเป็นระบบ2ขั้วแบบมีจิ๋มเป็นผู้หญิงมีจู่ก็เป็นผู้ชายมันทำให้คนที่กำกึ่งแบบเราก็ใช้ชีวิตยากขึ้นคือเอาจริงๆเรื่องเพศตอนนี้มันก็มีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่มีอำนาจจะให้เรามีความหวังนั้นได้มากแค่ไหนเขาพยายามทำให้เรื่องเพศเป็นเรื่องไกลตัวพอๆกับเรื่องการเมืองไม่เคยสอนให้เรามีสิทธิอะไรในร่างกายตัวเองชื่อแนทค่ะเมื่อก่อนก็เป็นผู้หญิง straight ค่ะแต่ตอนนี้นิยามตัวเองก็เป็น questioning ก็กำลังค้นหาเพศของตัวเองอยู่แล้วเราก็คิดว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าแบบจะค่อยๆค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าสังคมไทยมันไม่ปลอดภัยเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศหรือเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันก็มีเทรนเซฟคนนั้นเซฟคนนี้มันกลายเป็นว่าพอเราแสดงความคิดเห็นออกมาแล้วเราจะถูกล่าแม่มดทันทีสังคมแม่งบ้าศีลธรรมมากกว่าสิทธิมนุษยชนซะอีกเราอยากให้มันกลายเป็นสังคมที่ปลอดภัยทั้งกับเรื่องเพศที่แตกต่างแล้วก็ความคิดเห็นที่แตกต่างเคนนะครับเป็นเกย์ครับผมตอนนั้นเรียนคณะจิตรกรรมนะครับอยู่ในสังคมที่เป็นโซตัสก็มีความอาวุโสต่างๆ2 ปีที่แล้วผมอาจจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ยิงคำถามโง่ๆมากๆอ่านประวัติศาสตร์แล้วมันสดใหม่แล้วเราก็ไปพูดกับอาจารย์สิ่งที่เราโดนกลับมาก็คือเราโดนยับเหมือนกันทำไมไม่ทำเรื่องที่เป็น LGBT ล่ะไปคุยเรื่องของมึงเธอไม่ต้องมาคุยเรื่องการเมืองหรอกทำไมมันไม่เห็นจำเป็นเลยฉันเป็น LGBT ฉันพูดเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นไม่ได้หรอกอยากให้แบบผู้ใหญ่สนใจและเชื่อมั่นในเด็กมากกว่าที่จะเอากรอบบางอย่างไปตั้งนั่นมันเป็นเหตุผลที่เราทำงานศิลปะด้วยถ้าเราเรียกร้อง LGBT สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเสรีภาพก่อนปะ ชื่อนี่อัตลักษณ์ของเราเนี่ยผสมผสานระหว่าง2เพศเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือ androgynous transgender แล้วเราก็เป็น pansexual เราถูกดึงดูดต่อเพศต่างๆโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นเพศอะไรเรามองที่ตัวตนไลฟ์สไตล์เขามากกว่าหลายคนเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจเราหรอกบอกเราว่าเทคฮอร์โมนแล้วเนี่ยเธอคบได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงมันเป็นไปได้ด้วยหรอเนี่ยเดี๋ยวเจอของผู้ชายไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรฉันก็ยังเป็นแฟนเซ็กชวลเหมือนเดิมเบื่อที่ทำเหมือนเข้าใจเหมือนยอมรับอัตลักษณ์ความหลากหลายแต่การกระทำทุกอย่างย้อนแย้งหมดทุกอย่างเลยหลายคนเขาก็ชอบพูดบอกว่ารักเนี่ยไม่ได้จำกัดเพศหรอกแต่เรารู้สึกว่าเขาเอาเพศมาจำกัดความรักของเราชื่อนาดานะคะเป็นอินเตอร์เซ็กค่ะสวัสดีประเทศไทยค่ะปัจจุบันก็มาเป็นนักศึกษาทุนจากรัฐบาลอังกฤษตอนเด็กๆเราจะถูกเพื่อนล้อว่าไอตูด2 รูเราก็รู้สึกแย่มากเราเป็นอะไรกันแน่อินเตอร์เซ็กก็คือการที่มีเพศทางชีววิทยาที่ไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายคุณหมอก็บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเพศได้นะและในบริบทประเทศไทยกรณี XXY ถูกกดทับจากสังคมชายเป็นใหญ่ถ้าเป็น Y ก็ต้องทำให้เป็นผู้ชายเท่านั้นแต่ว่าเราอยากเป็นผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยสังคมไทยควรจะก้าวไปสู่สังคมที่มีความยุติธรรมทำไงให้มันเห็นหัวคนจนชนชั้นล่างมันไม่ได้เห็นแต่หัวคนรวยรวมถึงการเมืองในเชิงอัตลักษณ์ทางเพศด้วยควรจะทำให้เกิดความเท่าเทียมมีการจัดสรรสวัสดิการให้ในเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าอนามัยยาต้าน HIV เข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยเรื่องถุงยางอนามัยก็ดีเจลหล่อลื่นก็ดีอะไรพวกนี้มันควรจะทั่วหน้าจริงๆนะชื่อปั่นก็เป็นไบเซ็กชวลค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาเราคบกับใครการแต่งงานมันไม่เป็นออปชั่นวันที่เราโดนถามว่าจะรักเราตลอดไปจริงๆใช่ไหมแล้วเราก็ตอบว่ารักสิเราให้เธอไม่ได้อย่างเดียวคือสถานะสามีภรรยาแล้วก็ลูกเราไม่สามารถที่จะคบกันแล้วไปถึงคำว่าแต่งงานได้ด้วยกฎหมายของประเทศนี้อยู่แล้ววันที่เราคบกับผู้ชายแล้วจู่ๆคำว่าแต่งงานมันโผล่ขึ้นมาเราถึงเข้าใจเขาขึ้นมาว่าแบบที่ผ่านมาเขาต้องการอะไรคือสังคมไทยมันจะมีความอยู่ยากประมาณนึงคือมันอยู่ยาก
ในเรื่องความ judgmental ในทุกเรื่องเนาะไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งงานเพศเดียวกัน คือมันมีระบบอะไรบางอย่างที่กดทับอยู่ไม่ให้คนมันลืมตาอ้าปากได้อะคือถ้าเกิดว่าแค่ทำงานหนักแล้วรวยคนงานก่อสร้างไม่รวยสุดในโลกไปแล้วเนอะปะก็ต้องฝากถึงรัฐบาลว่า you have one job is to govern and govern well ทำให้ได้ ชื่อคิวค่ะ เป็นเมลริกก็คืออัตลักษณ์หนึ่งในนอนเมลรีเมลริกเนี่ยเป็นเพศที่มีความรู้สึกแรงกล้าไม่ต่างจากการเป็นชายและหญิงช่วงมัธยมอะค่ะเราจะไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นเกย์เงี้ยเขาก็จะชอบบอกว่าแกต้องพยายามแมนๆกว่านี้หน่อยนะพอเราจะไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นกระเทยไม่ได้ค่ะเขาแอนตี้ตั้งแต่แรกเห็นเลยเพราะเราไม่สวยมันทำให้เราไม่มีพื้นที่แม้กระทั่งการเป็นคนชายขอบอย่าง LGBT พอเรามีพื้นที่ของนอนเมลรีอะมันก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น การที่จะทำให้คนเราเท่าเทียมกันอ่ะมันไม่ใช่แค่พูดมันต้องเป็นกฎหมายเป็นปลายทางที่สำคัญและก็ชัดเจนที่สุดที่เราอยากจะให้มันถึงเพราะสิทธิมนุษยชนเนี่ยตัวตนทางเพศอ่ะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดคุณไม่มีสิทธิ์จะมาพากด้วยเหตุผลใดทั้งสิ้น